รื่องราวดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่โดยเพจ Facebook บันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินได้โพสต์เรื่องราวสุดช็อกที่เกือบทำให้เกิดโศกนาฏกรรมโดยระบุว่านอกจากทางเหนือมีโคมลอยแล้วทางภาคอีสานก็ยังมีบั้งไฟอีกที่เป็นอันตรายต่อการบินมากอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะเข้าใจว่ามันเป็นประเพณีที่ทำกันมายาวนานแต่อยากให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับประเพณีนี้ขอให้มีจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยของส่วนรวมด้วยเพราะมันอันตรายกับอากาศยานมากรวมถึงผู้โดยสารบนเครื่องบินครับถ้าจะปล่อยบั้งไฟขออนุญาตหน่วยงานด้านการบินก่อนและทำการปล่อยในจุดที่ขออนุญาตรวมถึงการเล่นพนันขันต่อว่าบั้งไฟลูกไหนจะสูงกว่ากันเลิกเถอะครับเพราะอันนี้มันไม่ใช่ประเพณีแล้วยิ่งมีคนเดิมพันคนยิ่งผลิตก็ยิ่งพัฒนาให้บั้งไฟสูงขึ้นไปอีกอย่างวันนี้ผมเทคออฟจากอุบลจากพิกัดรัศมี266จากสนามบินเจอบั้งไฟห่างจากเครื่องบินผมไปไม่ถึง200เมตรขนาดผมอยู่ที่ความสูง 6,000 ฟุตบั้งไฟยังสูงขึ้นไปกว่าผมอีกมองด้วยสายตาน่าจะความสูง 8,000 ฟุตซึ่งมันอันตรายมากหายนะเกิดได้ง่ายๆเลยกับการกระทำแบบนี้เพราะผมแจ้งหอว่าบริเวณนี้มีการปล่อยบั้งไฟและหอไม่มีรายงานการขออนุญาตในเขตพื้นที่แถวๆนี้หลังจากนั้นเครื่องบิน ART ของกองทัพอากาศก็รีพอร์ตบั้งไฟลูกอื่นๆตามมาหอบังคับการบินต้องให้คำแนะนำทิศทางนักบินหลบกันอุตลุดคิดดูมันอันตรายแค่ไหนครับต่อมาครับผู้โพสต์ได้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่าหลังจากเทคออฟจากสนามบินอุบลหอบังคับการบินครับได้ให้คำแนะนำให้บินออกจากสนามบินอุบลด้วยรัศมี266จากเครื่องวัดประกอบการบินสนามบินอุบล VOR เป็นการบินออกจากสนามบินทั่วไปเนื่องจากมีเครื่องลำอื่นกำลังลงที่สนามบินด้วยในช่วงเวลานั้นๆรวมถึงมีเครื่องบินแบบ ART ของกองทัพอากาศทำการเทคออฟตามหลังผมมาราวๆ 3-5 นาทีระหว่างที่กำลังไต่ระดับความสูงผ่านความสูงราวๆ 5,000 ฟุตผมเองก็มีภาระงานหลังจากเทคออฟที่นักบินต้องทำเยอะพอสมควรทั้งการหลบเมฆมองหาเครื่องบินลำอื่นๆที่กำลังจะเข้ามาลงที่อุบลการติดต่อหอบังคับการบินและการมอนิเตอร์ค่าต่างๆของเครื่องบินว่าปกติหรือไม่จากนั้นสายตาก็มองไปเห็นวัตถุหนึ่งกำลังร่วงหล่นสู่พื้นเพราะหมดเชื้อเพลิงเนื่องจากสังเกตได้ว่ามีควันอยู่ที่ท้ายวัตถุและช่วงนี้ก่อนทำการบินนักบินทุกคนต้องมีการศึกษาข่าวอากาศหรือโนเทมก่อนทำการบินอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนมาจากกรุงเทพจึงทราบว่าหลายจังหวัดทางภาคอีสานของไทยช่วงนี้มีการจุดบั้งไฟกันเลยมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่เห็นคือบั้งไฟอย่างแน่นอนจึงได้ทำการแจ้งหอบังคับการบินในทันทีเพื่อให้หอบังคับการบินแจ้งเตือนเครื่องบินลำอื่นๆที่กำลังตามมาหรือจะมาทำการลงจอดที่สนามบินว่ามีการจุดบั้งไฟเพื่อความปลอดภัยหอบังคับการบินได้ทำการแจ้งเตือนเครื่องบินของกองทัพอากาศที่ตามหลังผมมาว่าเครื่องบินลำหน้าพบบั้งไฟที่ความสูง 5-6,000 ฟุตให้ระมัดระวังนักบินเครื่องลำหลังก็รับทราบเพื่อความระมัดระวังสักครู่หลังจากเครื่องบินลำหลังที่บินตามผมมา 2-3 นาทีก็แจ้งหอบังคับการบินอีกเช่นกันว่าเขาเองก็พบบั้งไฟลอยขึ้นมาใกล้ๆเครื่องบินเขาและอาจจะไม่ปลอดภัยหอบังคับการบินจึงได้ให้คำแนะนำให้เครื่องบินกองทัพอากาศบินฉีกออกไปทิศทางการบินอื่นเพื่อความปลอดภัยจากรูปแรกที่วงกลมไว้คือควันของบั้งไฟที่ผมถ่ายไว้ได้ชัดสุดแค่นี้เพราะไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้เนื่องจากกำลังทำการบินอยู่ที่ความสูงไม่สูงมากจึงได้แค่หยิบโทรศัพท์มาถ่ายแค่ 2-3 รูปเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการรายงานเพื่อส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบต่อไปส่วนควันสีขาวด้านบนของรูปแรกนั่นคือคอนเทลหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าไอเสียเครื่องบินที่เราเห็นกันเป็นเส้นยาวๆของเครื่องบินลำอื่นที่บินผ่านน่านฟ้าไทยในระดับความสูงมากๆถึงจะเกิดคอนเทลได้ที่ความสูงต่ำๆเครื่องบินจะไม่เกิดคอนเทลในภาพถ่ายอาจจะเห็นว่าดูเหมือนไกลแต่จริงๆแล้วระยะที่บั้งไฟขึ้นมาห่างจากเครื่องบินไม่น่าจะเกิน 2-300 เมตรเท่านั้นเป็นปกติที่คนเราจะดูรูปแล้วบอกว่ามันไกลเพราะมันเป็นรูปถ่ายและเราไม่มีระยะอ้างอิงสายตารูปที่2นั่นคือตัวอย่างโนเทมที่สนามบินจะแจ้งเตือนให้นักบินทราบว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นที่สนามบินบ้างนักบินต้องศึกษาอ่านและมีการรับรู้สถานการณ์ว่าเรากำลังจะบินผ่านจุดไหนที่มีความเสี่ยงบ้างและที่เขาออกมาโนเทมได้เพราะมีการขออนุญาตก่อนล่วงหน้าว่าจะมีการยิงบั้งไฟที่บริเวณไหนบ้างช่วงเวลาไหนอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องและควรทำเพราะเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินก็จะทราบพิกัดที่ค่อนข้างแน่นอนและจะไม่ให้นักบินบินผ่านพื้นที่ดังกล่าวตามห่วงเวลานั้นๆแต่ปัญหาที่เราพบวันนี้คือคนที่ไม่ขออนุญาตและยิงบั้งไฟสูงเสียด้วยนี่แหละครับที่ส่วนรวมเดือดร้อนรูปที่3คือรูปที่ผมเพิ่งได้เอามานั่งดูเวลาที่ถ่ายด้วยความที่มือถือสมัยใหม่มีการบันทึกเวลาชนิดกล้องเลนที่ถ่ายรวมถึงพิกัด GPS เลยได้รูปอย่างที่เห็นครับว่ามันเกิดประมาณจุดไหนทั้งหมดที่ผมออกมาเขียนเตือนเพราะผมเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ
เข้าใจดีว่ามันเป็นประเพณี อย่าไปดราม่ากันว่าคนท้องถิ่นที่ไหนเลยผมก็ลูกหลานคนอีสานพ่อผมเป็นคนอุบลนี่แหละแต่อยากให้คนที่ร่วมประเพณีได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของส่วนรวมและการเดินทางอากาศยานด้วยครับไม่ใช่ทำอะไรตามใจคือไทยแท้เราต้องช่วยกันทำตามกฎเพื่อความปลอดภัยและไม่ใช่อ้างประเพณีว่าทำกันมาแบบนี้ทุกวันนี้หลายคนคงทราบมันคือการเล่นการพนันว่าใครบินสูงกว่ากันเดิมพันกันมีแพ้มีชนะคนที่ทำบั้งไฟจุดก็ยิ่งทำให้มันบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆลองคิดบ้างนะถ้าวันนี้พ่อแม่พี่น้องลูกเมียของคนที่ทำแบบนี้บังเอิญจะกลับบ้านงานบุญบั้งไฟโดยเที่ยวบินไหนสักเที่ยวแล้วมาโดนบั้งไฟที่คุณทำเองทำชนเครื่องบินจนเกิดความเสียหายคุณจะคิดอย่างไรฝากไว้ให้คิดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ